เกิดเหตุยิงกันที่หน้าสถานบันเทิงแห่งหนึ่งค่ะซึ่งเหตุนี้นะคะทำให้มีผู้เสียชีวิต1คนและมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีก1คนนะคะโดยที่เหตุการณ์ค่ะคุณผู้ชมบอกว่ามีสท.คนหนึ่งไปมีเหตุทะเลาะวิวาทกับคนสนิทของกำนันน้องเนี่ยก็คืออยู่ที่อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงส่วนสถานบันเทิงที่เกิดเหตุก็อยู่ในอำเภอควนขนุนเหมือนกันนะคะโดยที่ในที่เกิดเหตุนะคะพบปลอกกระสุนปืนขนาด 9 มม. ตกอยู่หน้าร้านตำรวจก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานจากการสอบถามเบื้องต้นทราบว่ามีการยิงกันค่ะระหว่างนายเอกหรือว่าเอกสิทธิ์มันแก้วอายุ 46 ปีเป็นคนสนิทกำนันน้องนะคะซึ่งเป็นกำนันตำบลปันแตที่อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงแล้วก็มีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืน 9 มม. ค่ะเข้าที่ชายโครงด้านขวาทะลุด้านซ้ายแล้วก็ที่บริเวณสะโพกซ้ายด้วยส่วนสท.นุหรือว่านายอนุชิตเป็นสท.เทศบาลตำบลแหลมตะโนดนะคะมีบาดแผลถูกยิงต้นขาขวากระสุนฝังในซึ่งตอนแรกเนี่ยคนเจ็บทั้ง2คนก็ถูกนำส่งโรงพยาบาลใช่ไหมคะแต่ว่านายเอกเนี่ยที่เป็นคนสนิทกำนันน้องอะค่ะทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตในเวลาต่อมาหลังจากนั้นนะคะภรรยาของสท.นุนางจิราวดีก็ได้เปิดเผยค่ะบอกว่าตัวเธอเองเนี่ยมาเที่ยวกับสามีก็คือสท.นุที่สถานบันเทิงแห่งนี้คือมากัน2คนผัวเมียแต่ว่าตอนที่นั่งอยู่ที่โต๊ะเนี่ยสท.หนุนก็คือสท.อีกคนนึงรู้จักกับสามีตนเองเดินมาที่โต๊ะแล้วบอกว่าสท.นุมาที่โต๊ะผมหน่อยแล้วบอกว่ามีพี่เขาอยากรู้จักกับสท.นุซึ่งตัวสท.หนุนที่มาชวนเนี่ยนั่งอยู่กับทีมงานประมาณ6คนจากนั้นนะคะตัวสท.นุก็เดินกลับมาที่โต๊ะแล้วบอกกับตัวภรรยาบอกว่าหนึ่งในกลุ่มของสท.หนุนที่ชวนไปนั่งเนี่ยพูดกับเขาภาษาใต้แปลออกมาเป็นภาษากลางบอกว่าอย่าทำตัวก้าวร้าวหรือว่าอย่าเป็นนักเลงแต่ว่าสามีเธอก็ไม่ได้พูดอะไรนะเดินกลับมาที่โต๊ะแล้วก็นั่งกันต่อจนร้านเลิกซึ่งขณะที่ลงมาจากร้านกำลังจะไปเอารถก็คือผับปิดแล้วอะค่ะก็ได้ยินเสียงเหมือนประมาณห้ามกันนะว่าอย่ายิงซึ่งตัวของคุณจิราวดีกับสท.นุเนี่ยก็หันไปเห็นนายเอกอะค่ะชักปืนขึ้นมายิงมาจากบนร้านเลยนะกระสุนเนี่ยถูกขาของสท.นุก็เลยชักปืนขึ้นมาแล้วยิงสวนกลับไปซึ่งตัวคุณจิราวดีก็เลยอาศัยช่วงชุลมุนนั้นนะคะพาสท.นุที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยขึ้นรถพาไปส่งโรงพยาบาลหลังจากที่ส่งโรงพยาบาลเสร็จก็มาแจ้งความกับตำรวจที่สภ.ควนขนุนซึ่งเธอก็บอกว่าสามีเธอไม่เคยรู้จักกับนายเอกมาก่อนรู้จักเพียงแค่สท.หนุนคนที่เดินมาตามสามีเธอที่โต๊ะและยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนนะคะจนเขามาถามว่ามีคนอยากรู้จักหลังจากนั้นก็คือแฟนเราเดินไปที่โต๊ะเขามีกี่คนนะประมาณ6 คนจนตอนนั้นตอนที่เดินไปที่โต๊ะแฟนเรามีปากเสียงกับเขาไหมไม่มีครับเราแฟนก็เดินไปคนเดียวก็ไปยกมือมาซึ่งก็ครูกรณีเขาก็บอกว่าจังนะวะเขาเล่นกันนี้ซึ่งแฟนก็ไม่ใช่รู้จักซึ่งก็ว่าเดินดีบ้างเป็นก้อยอย่างเงี้ยซึ่งก็ว่าจังนะวะซึ่งก็มันก็ลบมาที่ตู้ซึ่งพอจังว่าที่ลานเลิกเนี่ยเราเดินออกมาข้างนอกแล้วค่ะจะรบบ้านเราเดินมาถึงรถเราไหมไม่ถึงสิพอเดินออกมาจากร้านยิดนะซึ่งตอนนั้นไปซึ่งก็ยิงมาจากข้างบนตอนนั้นเขาอยู่กี่คน2 คนนี่เลยซึ่งเราเห็นปืนเขาไหมว่าปืนเขาอยู่ตรงไหนไม่เห็นเขาเดินมาประกอบเราไหมไม่เขายิงจากข้างหลังเดินตามหลังนะเขาพกปืนเข้าไปในร้านไหมไม่เคยเห็นนะแต่ว่ามันชุนละมุนเลยไม่เขาเห็นมันตกใจแล้วเราก็วิ่งเขายิงจริงอ่ะไม่ใช่รู้พอวันเที่ยงกินวิ่งนั้นพอเพื่อนตกยิงก่อนพอก็ยิงเบื้องต้นตำรวจได้แจ้งข้อหาสท.นุนะคะในข้อหาพกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตและฆ่าผู้อื่นส่วนจะเป็นการป้องกันตัวหรือไม่อันนี้ตำรวจขอสอบสวนโดยละเอียดก่อนนะคะแต่ว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะตำรวจได้ลงพื้นที่ในจุดเกิดเหตุเพื่อหาวัตถุพยานเพิ่มเติมซึ่งก็ได้มีการดูกล้องวงจรปิดของร้านเพื่อมาเป็นหลักฐานด้วยนะคะแต่ว่าในส่วนของนายเอกผู้ก่อเหตุยิงสท.นุคือนายเอกเนี่ยเสียชีวิตเบื้องต้นคือทางเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้ตั้งข้อกล่าวหาค่ะเพราะว่ายังต้องสอบพยานแวดล้อมและพยานที่เห็นเหตุการณ์ตอนนี้ยังไม่แล้วเสร็จแต่คำถามก็คือว่าในเมื่อตัวผู้ตายก็คือนายเอกที่เป็นคนสนิทของกำนันน้องเนี่ยยิงมาจากด้านบนใช่ไหมส่วนสท.นุเดินลงมาจากร้านยังไม่ทันจะถึงรถเลยนะพอโดนยิงปุ๊บควักปืนขึ้นมายิงสวนกลับคำถามคือทำไมทางสถานบันเทิงแห่งนี้ถึงสามารถปล่อยให้มีคนพกพาอาวุธปืนเข้าไปในร้านได้ตั้งแต่แรกมีการตรวจกันอย่างไรแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยมหาดไทยเนี่ยเขาก็กวาดล้าง
เรื่องของปืน ใช่ ไหมแล้วก็เนี่ยเรื่องของ ผู้มี การ อิทธิพล ตรวจสอบนะครับว่าปืนใครมีอะไรยังไงด้วย แต่ก็เห็นไหมคือ ก็ยังปรากฏว่าพกปืนไปเที่ยว อืม เตรียมพร้อมตลอดเวลา แล้วประเด็นคือครั้งเนี้ยโชคดีที่ไม่มีใครโดนลูกหลงไงคะ ถ้าเหตุการณ์อื่นที่แบบมีคนอื่นไม่รู้อีโหนอีเหน่โดนไปด้วยจะทำยังไงเนี่ย น้องเขาไปเที่ยวผับกลางคืนเขาก็คงกะอยากจะสนุกกันไม่ได้ ค่ะ มีใครอยากจะไปตายนะฮะคุณผู้ชมฮะอีกเรื่องหนึ่งที่นครราชสีมาเมื่อคืนนี้ตอน02:10 นาทีนะครับ เกิดเหตุการณ์รถทัวร์ครับ สายบึงกาฬกรุงเทพชนตอหม้อและเสียหลักพลิกคว่ำเหตุการณ์เนี้ยทำให้มีผู้บาดเจ็บถึง43 คน และก็มีผู้เสียชีวิต2 คนด้วยกันเนี่ยครับตรงจุดที่พลิกคว่ำเนี่ยนะฮะอยู่ที่หน้าอู่เชิดชัยอุตสาหกรรมเขตเทศบาลนครราชสีมานะครับเป็นทางหลวงหมายเลข2ถนนมิตรภาพช่วงหลักกิโลเมตรที่143ถึง144ครับด้านขาออกตัวเมืองนครราชสีมาพบรถร่วมโดยสารปรับอากาศชั้น1สายบึงกาฬกรุงเทพมหานครเลขข้างรถเนี่ย943-11เป็นของบริษัทโลตัสพิบูลทัวร์จำกัดนะครับชนกับตอหม้อเสาป้ายบอกเส้นทางโอเวอร์เฮดก่อนที่จะเสียหลักพลิกตะแคงข้างครับในที่เกิดเหตุเนี่ยต้องบอกเลยนะฮะว่ามีแต่เสียงคนบาดเจ็บร้องโอดโอยนะครับขอความช่วยเหลือกันระงมไปหมดมีอาสาสมัครหน่วยกู้ชีพพุกที่31ของนครราชสีมาก็ระดมกำลังกันช่วยนำตัวเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลนะครับก็ต้องกระจายกันไปหลายโรงพยาบาลรวมทั้งสิ้นที่บาดเจ็บ43คนแยกเป็นชาย20หญิง23แล้วในจุดเกิดเหตุเนี่ยนะครับยังมีผู้เสียชีวิต2รายเพราะว่าถูกซากของรถทับร่างครับไม่สามารถที่จะใช้เครื่องตัดถ่างเนี่ยนำร่างออกมาได้ต้องใช้รถเครนขนาดใหญ่ยกก็สามารถนำร่างออกมาได้สภาพก็คือมีบาดแผลชะกันกระดูกหักหลายแห่งนะครับเบื้องต้นเนี่ยผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชายทั้ง2รายคาดว่าเป็นผู้ขับขี่แล้วก็เป็นพนักงานประจำรถเนี่ยฮะเมื่อคืนนี้หลังจากนั้นวันนี้นักข่าวลงพื้นที่ก็ลงพื้นที่ไปนะคะไปตรวจสอบดูสภาพรถทัวร์คันนี้ค่ะที่จอดอยู่ตรงข้ามสภ.โพกลางเก่าแล้วก็พบว่าสภาพด้านหน้ารถเนี่ยพังยับเลยนะคะกระจกแตกทั้งแถบส่วนล้อด้านหลังและล้อด้านหน้ามีรอยเลือดค่ะเนื่องจากทับร่างคนขับเสียชีวิตโดยเจ้าหน้าที่ขนส่งได้ตรวจสอบสภาพรถก็พบว่าปีกนกทั้งสองข้างเพิ่งเปลี่ยนใหม่ส่วนช่วงล่างอยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งานนะคะนักข่าวก็เลยไปสอบถามขนส่งจังหวัดนครราชสีมานายจรูนจงไกรจักรมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ